มาแล้วเนาะเจริญธรรมยามอะไรดีเดี๋ยวยาม10 โมงสาธุเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงสักหน่อยภาพเสียงโอเคครับพูดคุยกันเรื่องอะไรดี เรื่องอะไรดีมีเรื่องอะไรเมื่อวานที่พูดค้างว่าจะพูดเรื่องเวลาที่จิตมันมีกำลังนะพอดีญาติธรรมมาถามเมื่อวานนี้นะทำไมมันชอบคิดเองนะมันไปเห็นของมันเองแล้วก็มันก็จะมีความคิดฝ่ายที่เป็นฝ่ายกุศลแล้วก็เป็นความคิดฝ่ายอกุศลมันทำงานกันอย่างชุลมุนเลยนะทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้เมื่อก่อนไม่เคยเห็นมันเป็นเลยอันนี้คือเวลาที่เรามีกำลังสติขั้นละเอียดแล้วเราจะเห็นตัวนี้ชัดขึ้นนะจนเรารู้สึกกลัวตัวเองเลยนะทำไมมันคิดแบบนี้นะคิดไปแล้วก็ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เราก็ถามเองตอบเองแล้วก็ตอบฉลาดด้วยนะไอตัวบ้าก็บ้าจริงๆด้วยมันจะมีตัวความคิดที่แบบทั้งฉลาดแล้วก็ทั้งบ้าอยู่ในการถามตอบของมันถามเองตอบเองนะเห็นชัดจนเราเชื่อว่าจริงเห็นชัดจนเราเชื่อว่าจริงนะมันเป็นยังไงเหมือนกับเราไม่เคยเห็นแล้วเราเห็นยังไงนะเราไม่เคยเห็นเทวดาอย่างเงี้ยนะแล้วมันก็มันชัดขนาดนี้เลยเหรออย่างเงี้ยนะเหมือนเห็นมันคนอย่างเงี้ยนะใช้ชีวิตปะปนกันไปอย่างเงี้ยนะมันชัดกันอย่างนี้เลยเหรออย่างเงี้ยนะมันเป็นอย่างนั้นเลยเหรออย่างเงี้ยบางทีก็เห็นมิติที่คนเป็นกับโครงกระดูกถั่วฝักยาวเห็นไหมชั้นถั่วฝักยาวที่เขาตำมาแล้วนะแต่ก็เห็นถั่วฝักยาวที่เต็มฝักอยู่อย่างเงี้ยบางทีก็ไปเห็นเป็นดินเห็นเป็นอุจจาระเห็นเป็นอ้วกมันจะเห็นในขณะที่เห็นอยู่เนี่ยมันจะมีภาพซ้อนขึ้นมาหลายภาพปุ๊บจนเราเป็นอะไรหรือเปล่าคือมันจะเป็นความรู้เฉพาะเวลาที่กำลังของความตั้งมั่นมีกำลังประเภทนี้มันจะทำให้เราเห็นสิ่งนั้นชัดตัวนี้มันจะพอเหมาะต่อการเรียนรู้วิปัสสนานะแต่เราต้องรอให้มันลื้อก่อนนะมันจะเหมือนลื้อสิ่งที่มันค้างอยู่ในใจออกมาหมดเลยนะเราเขาสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เราสงสัยมานานมันจะมีเงื่อนของมันอยู่ที่อยู่ในสัญญาอารมณ์เรานะเวลาที่มันมีกำลังเนี่ยมันจะย้อนกลับไปทำให้เราเห็นเรื่องราวต่างๆที่มันค้างเรื่องเหตุแห่งกรรมและผลของกรรมเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เนี่ยมันจะประจักษ์ขึ้นมาชัดเลยแต่มันจะค่อยๆกระเทาะไปตามเงื่อนมันนะจนมันไปเสริมกำลังของความรู้จนเกิดความอัศจรรย์ว่าทำไมความรู้เรามันถึงพิสดารขนาดนี้นะทำไมความรู้มันถึงพิสดารมันรู้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยทำไมจริงจังเลยอย่างเงี้ยนะเราก็สงสัยตอนนั้นนะตอนที่เราสงสัยเราทำยังไงเราสงสัยว่าพระพุทธคุณมีจริงไหมตอนนั้นเราก็เลยเอาเทียนหล่อใส่ตลับพระมีตลับพระก็เอาเทียนหยดใส่ในตลับพระที่มันจะเป็นโฟมนะได้พระแล้วก็เลยอธิษฐานจิตขออาราธนาพระพุทธคุณของพระพุทธเจ้าถ้าแบบมีอยู่ขอให้เราแบบรู้ได้อย่างเงี้ยนะอธิษฐานจิตเราก็เอาวางไว้พอวันต่อมานะของที่อยู่ในกุฏิมันรวมเข้าไปอยู่ในองค์พระนะมีองค์พระเป็นประธานเห็นกับตาเลยอย่างเงี้ยนะเห็นแบบเห็นกับตาได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยมีจริงเหรอนี่อย่างเงี้ยเลยนะตอนนั้นนะกำลัง
เพราะสิ่งที่เราเห็นมันเหมือนกับว่าเอ้ยเราคิดไปเองหรือเปล่าว่ามันมีจริงเหรออย่างเงี้ยนะเห็นได้จริงเหรอเป็นได้จริงเหรออย่างเงี้ยนะสงสัยก็เลยลองของตัวเองนะลองของตัวเองนะก็เลยอธิษฐานจิตใส่องค์พระว่าถ้าพระพุทธคุณมีจริงเนี่ยขอให้เราแบบรู้ได้หน่อยทำยังไงก็ได้ให้เรารู้อย่างเงี้ยนะเห็นกับตาเลยว่าแบบของทุกอย่างเนี่ยไหลไปรวมกันดังนั้นก็จะมีหมอนมีแก้วอลูมิเนียมกาสมุดปากกาของใช้นะรวมใช่เราก็แบบขนาดตัวเรายังเคลื่อนเลยขนาดตัวเรานะร่างกายเรายังเคลื่อนไปเลยรู้ได้เลยมันดึงดูดอ่ะมันดึงเข้าไปอ่ะวันต่อมามีญาติธรรมเขาฝันเห็นครูบาอาจารย์บอกว่าให้ไปหาพระองค์นี้นะอย่างนั้นพอเข้ามาถึงปุ๊บก็ไปถามถูกคนด้วยนะเขาก็ต้องเป็นองค์นี้แน่นอนเลยอย่างนั้นก็ไปหาเลยนะก็เลยให้พระที่อธิษฐานนะตอนที่ให้เขาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเป็นลุ้งครอบไปเลยเห็นกับตาเลยนะโอ้คือเรื่องพวกนี้มันต้องเห็นจากประสบการณ์ของตัวเองนะทีนี้ก็ลองกลับบ้านดูภาวนานี่แหละแต่ว่ากลับบ้านลองภาวนาแล้วก็กลับบ้านท่านว่ามันทำได้อย่างนี้นะอยากรู้ไงทำได้ไหมก็ไปดูนะไปถึงปุ๊บที่บ้านเขากำลังตั้งวงกันอยู่ สังสรรค์ร้องคาราโอเกะนะแล้วเราก็จริงไหมวะอย่างเงี้ยนะเช็คของโทรศัพท์นะให้พระพี่เลี้ยงท่านแบบโทรศัพท์กลับบ้านแล้วก็บอกให้แม่มาหาหน่อยนะพรุ่งนี้ว่าอย่างนั้นแม่ก็มาเลยมาด้วยความตั้งใจเต็มที่ลูกบอกให้มาหาว่างั้นนะรู้สึกร่าเริงใจนะมาถึงปุ๊บนะแล้วก็เขียนใส่รูปหลวงตามหาบัวนะด้านหลังก็เขียนวิชาที่เราได้เรียนรู้มาเนี่ยมันสุดยอดจริงๆเขียนทางลัดให้ท่าน ทานศีลภาวนาให้แม่ก็ตื่นเต้นลูกเราเขียนอะไรให้วะงั้นปุ๊บทานศีลภาวนาทำไมล่ะ เฮ้ยทำไมเหรอใช่แม่เข้าใจว่าลูกจะเขียนหวยให้ นะทานศีลภาวนาก็เลยบอกแม่ทำแบบแปลกๆนะแบบลูกเราเป็นอะไรหรือเปล่าไงนะก็เลยบอกแม่เอางี้แล้วกัน บุญที่ลูกได้ขนขวายในการสร้างไว้ในการก่อนทุกๆภพทุกๆชาติที่ลูกระลึกได้ก็ดีหรือที่ลูกระลึกไม่ได้ก็ดีขออุทิศบุญนี้ให้กับพ่อกับแม่นะว่างั้นพ่อกับแม่ก็มองหน้ากันลูกเราจะไปแล้วนะเอาแล้วทีนี้ลูกเราไปแล้วนะก็เลยบอกให้ท่านอนุโมทนาบุญเอานะว่าอย่างนั้นแม่ก็งงๆนะอะไรของลูกเราเนี่ยว่างั้นแม่ก็เลยสาธุเอาก็ควักพ่อด้วยสาธุเท่าสาธุสาธุ สาธุหลังจากที่สาธุเสร็จปุ๊บแม่ร้องไห้แกบอกแกไม่เคยเห็นมาก่อนไม่เคยเป็นมาก่อนร้องไห้เองแบบข้างในมันร้องไห้เองแกก็ได้แค่เห็นอาการที่มันร้องไห้เอง3 วันนะแม่ร้องไห้อยู่3 วันคิดถึงหน้าลูกก็ร้องไห้แม่ก็ร้องไห้สึกพ่อก็เป็นเหมือนกันแต่ว่าพ่อไม่ได้ร้องไห้พ่อเป็นนะนี่พ่อมีคนข้างในพูดปฏิปทาพระธุดงค์พระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นพูดอยู่คำเดียวอาทิตย์หนึ่งปฏิปทาพระธุดงค์พระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นปฏิปทาพระธุดงค์ไม่เคยเป็นมาก่อนนะปกติเนี่ยลูกชายเนี่ยคือไม่ได้สนใจอยู่แล้วพอลูกบวชปุ๊บพอลูกเหมือนใจท่านเนี่ยถูกดึงมาที่วัดตลอดเวลาท่านบอกท่านไม่เคยเป็นมาก่อนปกติเขาจะสนุกสนานตามกลุ่มเพื่อนๆของแกนะแกก็จะมีวงไพ่วงเหล้าแกนะ
แต่ว่าในความรู้สึกแกเนี่ยเหมือนกับว่าตัวเนี่ยอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าใจเนี่ยจ่ออยู่กับลูกนะแล้วก็พูดอยู่คำเดียวตลอด1 อาทิตย์ครบ1 อาทิตย์ทนไม่ไหวก็เลยพาแม่มาหา แม่ก็มาเล่าให้ฟังนะแม่กล้วยนะแม่ชีกล้วยก็มาเล่าให้ฟังบอกพอระลึกถึงลูกเนี่ยมันจะร้องไห้แล้วมันก็ฝันด้วยนะว่างั้นฝันว่าลูกนี่เหาะมาจากวัดเหาะมายืนอยู่บนบ้านบนหลังคาบ้านแล้วก็มีแสงส่องลงมาแล้วพอเห็นก็พ่อกับแม่ก็พนมมือแล้วก็ร้องไห้อยู่3 วัน 3 คืนนะเราก็เลยบอกคือจะให้ยังไงอีกอย่างเงี้ยนะคือแบบมันจริงเหรอเราเป็นคนคิดไปเองหรือเปล่าว่าอย่างเงี้ยเราจะให้ยังไงอีกอย่างเงี้ยนะเหมือนกับเนี่ยท่านมาทำอย่างเงี้ยจะให้อธิบายยังไงอีกอย่างเงี้ยนะแบบเหมือนกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือสามารถแบบคือบางทีนะถ้าจะเอาแค่ตาเนี่ยมันเซ่อนะท่านก็เลยพวกหูหนาตาเซ่อว่าอย่างนั้นหูหนาฟังกับพวกหูเรื่องตากระเซ่ออีกต่างหากเนี่ยนะพวกหูหนาตาเซ่อนะก็เลยว่าเป็นเรื่องเขาเรียกว่าเป็นเรื่องภายในที่ประสบการณ์ตรงนะพ่อกับแม่ก็ล้อพ่อนี่พูดคำหนึ่งตลอด1 อาทิตย์นะปฏิปทาพระธุดงค์พระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นปฏิปทาพระธุดงค์พระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นท่านพูดอยู่เงี้ยเป็นอาทิตย์อ่ะนะส่วนแม่ก็ระลึกถึงลูกก็ร้องไห้ลูกก็ร้องไห้คือร้องเองโดยที่ไม่ได้มีเจตนาคือข้างในมันร้องของมันในใจร้องเองล้นออกมาเองร้องไห้3 วัน 3 คืนจนพากันกลับมาหานะมันเป็นยังไงมันคืออะไรนี่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะอ๋อเรียกว่าบุญบางทีเนี่ยมันจะรู้ด้วยใจมันจับให้กันดูมันพูดยากมากเลยมันเป็นสิ่งที่จะรู้ด้วยใจคือเราจะเริ่มขี้คายความสงสัยไปเรื่อยๆหลังจากที่เราเห็นมันทำงานนะเรื่องเหตุแห่งกรรมและผลของกรรมเรื่องบุญเรื่องบาปเนี่ยมันจะค่อยๆขี้คายความลังเลสงสัยไปเรื่อยๆฟังธรรมก็จะฟังธรรมภาคปฏิบัติได้ชัดขึ้นนะมันจะค่อยๆกระเทาะความลังเลสงสัยนะเมื่อก่อนเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องนะภาคปฏิบัติงงเลยพูดอะไรวะเนี่ยแต่พอปฏิบัติตัวนี้ปุ๊บมันจะจับเงื่อนของภาคปฏิบัติได้ดีมากโดยเฉพาะเงื่อนของความเห็นนะความเห็นฝ่ายกุศลความเห็นฝ่ายอกุศลมันจะเห็นความเห็นชัดขึ้นและเราจะเรียนรู้ในทิฏฐิความเห็นของเราได้ชัดขึ้นอันนี้ภาคปฏิบัตินะเราจะเห็นมุมที่มันมีความเห็นแบบนี้ที่เป็นความเห็นเดิมที่เราเคยมีมันจะให้คะแนนไปก่อนแล้วมันก็จะเห็นทำไมมันถึงมีความเห็นแบบนี้วะเนี่ยหรือเราควรเห็นแบบนี้หรือเปล่ามันก็จะมีความเห็นอีกแบบนึงขึ้นมาหรือแบบนี้ก็ได้ ก็มีแบบนี้ออกมาหรือแบบนี้ก็ได้หรือจะเอาแบบนี้อย่างเงี้ยมันจะมีความเห็นหลายๆมุมเราก็จะเลยเห็นชัดว่าแท้จริงแล้วความเห็นเราเนี่ยเราไปยึดถือเอาความเห็นไม่ได้เลยเพราะมันไม่มีอะไรถูก100%นะพอเราเห็นไปแบบปุ๊บเราจะรู้สึกตัวว่าเห็นมันปุ๊บแล้วมันจะกลับมาที่ฐานคือเห็นความคิดที่มันวิ่งไปเรียกว่าความรู้สึกตัวเริ่มมีกำลังบริบูรณ์ขึ้นนะแล้วมันจะเกิดความแน่อยู่ในนั้นนะความแน่อยู่นั้นคือกำลังของผู้รู้เนี่ยมันมีกำลังของการรู้เนี่ยมันชัดอยู่ในนี้คือมันเลิกคิดไปเองนะมันจะมีความตั้งมั่นเลยนะมีความตั้งมั่นไม่คิดไปเองแน่วแน่และชัดอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษชัดนะเวลาที่ฟังธรรมถ้าธรรมนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเราเนี่ยไม่เอาเลยนะธรรมนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยใครมาพูดเรื่องคนนั้นเรื่องนี้ถ้าไม่เกี่ยวกับเราเนี่ยไม่สนใจเลยเรื่องบุคคลที่3ไม่เอาเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งที่เห็นได้เฉพาะหน้ามันจะเป็นธรรมแบบเนี้ยธรรมที่มันเอาเฉพาะปัจจุบันอะเรียกว่าธรรมะปัจจุบันมันจะชัดมากเลยอะไรที่มันไม่เห็นมันจะไม่เอาเลยมันจะเรียนรู้ชัดความตั้งมั่นแน่วแน่แนบแน่นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเห็นชัดเรียนรู้สามารถแยกออกได้ชัดด้วยตัวเองแล้วพอได้ยินได้ฟังสัตธรรมเนี่ยโอ้โหยิ่งครูบาอาจารย์ที่ท่านพูดถึงเรื่องภาคปฏิบัตินะโอ้โหเหมือนปลาได้น้ำมันสดชื่นมันมีกำลังมันแบบมันแบบสดชื่นนะ
ฟังไม่รู้เรื่องหรอกแต่มันสดชื่น นะสดชื่นนะทีนี้มันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกดีเราไม่ได้รู้เรื่องในตอนที่ฟังบางครั้งนะแต่พอเราไปเจอเหตุการณ์เรากลับรู้เรื่องตอนที่เหตุการณ์นั้นปรากฏบางทีเดินไปเจอนี่อ้าวผุดขึ้นมาซะงั้นอ๋อนี่ไงว่างั้นมันคนละเหตุการณ์กันเลยแต่มันเชื่อมโยงกันนะมันเรื่องเดียวกันเหรอเนี่ยพอมันเห็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งกระจ่างชัดเนี่ยมันยิงพ่วงเลยลาไปเลยทั้งโลกนี้นะโลกทั้งโลกนี้ลาเป็นหน้ากองเลยเมื่อมันกระจ่างในรอบใดรอบหนึ่งที่มันจับได้มันจะรอบไม่เหมือนกันนะตัวเนี้ยรอบเนี้ยมันจะเห็นต้นสายปลายเหตุในรอบหนึ่งของการเกิดนะบางคนถึงบรรลุธรรมในขณะที่ล้างเท้าโอ้เห็นรอบนั้นมันจะเป็นความเข้าใจของท่านนะบางคนเนี่ยรอบนั้นกระจ่างด้วยมีคนมาบอกได้ยินได้ฟังธรรมะแล้วมันเต็มพอดีโอ้โหว้าเห็นอยู่แล้วเชียวอย่างเงี้ยนะแบบพอครูบาอาจารย์พูดย้ำนี่จริงๆด้วยอย่างเงี้ยนะจริงๆหรือนี่โอ้ยถ้าท่านไม่บอกถ้าท่านไม่พูดเนี่ยมันไม่รู้จะลงยังไงนะมันไม่แน่ใจมันเต็มกันมันยืนยันกันนะบางคนเห็นไม้ร่วงกับบรรลุธรรมมันไปเต็มรอบของมันพอดีนะบางคนเห็นนกกินปลาบรรลุธรรมนะบางคนล้างเท้าบางคนเห็นหยดน้ำบรรลุธรรมบางคนบรรลุธรรมในขณะที่กำลังจะนอนเห็นไหมคือรอบมันบริบูรณ์พอดีขณะนั้นจะเป็นขณะที่เราไม่ได้ทำนะเขาทำของเขาเองแต่เขาจะทำของเขาเองนี่คือเขาต้องมีกำลังตัวเนี้ยที่เราจะเริ่มเห็นเขาทำงานนี่แหละเนี่ยมันเริ่มทำงานนะเบื้องต้นเราต้องพาให้เขาหยุดให้ได้ก่อนให้กำลังเขาเนี่ยมีกำลังให้มีเบรกพอหยุดได้ปุ๊บทีเนี้ยเขาจะเห็นชัดขึ้นนะความรู้เนี่ยจะทำให้เราเห็นชัดขึ้นนะเห็นต้นสายปลายเหตุชัดขึ้นเห็นเหตุแห่งกรรมและผลของกรรมชัดขึ้นนะเห็นบวกลบชัดขึ้นบาปบุญเห็นชัดขึ้นแล้วเห็นตัวที่เข้าไปตัดสินใจเป็นเลือกตัวเนี้ยชัดขึ้นนะมันเป็นความแน่ของมันอยู่ในนั้นโอ้ชัดมากนะตั้งมั่นเลยไม่หวั่นไหวเลยแน่เลยเพราะสิ่งที่เห็นนี่มันไม่จริงได้ยังไงก็มันเห็นจริงๆนี่นะมันก็เลยอาจหารความรู้ที่อาจหารเนี่ยมันก็เสริมด้วยความมันจะมีตัวเหยียดคนอื่นด้วยนะอันนี้มันเห็นความจริงภายในแต่ยังไม่ยอมรับความจริงภายนอกมันก็จะเหยียดคนอื่นภายนอกคนอื่นที่ไม่รู้เหมือนตัวเองทำไมไม่รู้โอ้ยทำไมโง่จังเลย ท่านไม่รู้เหรอนี่ธรรมะท่านบอกไว้หมดแล้วนี่ทำอย่างนี้นะเห็นคนนั้นไม่สนใจพอนะอุ้ยพวกนี้ ยังไม่สามารถยอมรับความจริงภายนอกได้ก็เลยทุกข์กับเรื่องภายนอกตัวเนี้ยมันจะเริ่มคือข้างในเนี่ยมันชัดแล้วแต่มันยังไม่ยอมรับมันก็เลยบีบคั้นไปกับเรื่องภายนอกนะอะไรที่มันไม่เหมือนตัวเองเนี่ยมันจะตัดออกเห็นไหมเนี่ยผู้ปฏิบัติมาถึงนี้มันจะมีจุดมันจะสามารถเหยียบย่ำคนอื่นได้เพราะข้างในมันแน่จริงๆนะโอ้เขาไม่เห็นเนี่ยทำไมเขาไม่รู้เรื่องง่ายๆแค่นี้เองเนี่ยมันจะเหยียดเลยนะมันจะมีความถือตัวอยู่ในนี้แทรกเข้ามาแบบเนียนๆนะเราจะไม่รู้ตัวเลยเราเห็นโอ้ยพระพุทธเจ้าท่านตัดไว้ชอบแล้วนะเราไปเห็นพระนะที่เขาบวชแล้วแบบไม่ได้ไปปฏิบัติธรรมนะบวชเอาหวยบวชแบบนี้นะเห็นแล้วแบบของขึ้น บวชไม่เห็นยังไงนะบวชมาทำไมว่าไงนะมันเป็นอยู่ข้างมันอ่ะมันมีตัวเหยียดอยู่ข้างในแบบทำไมเป็นอย่างนี้ว่าไงนะมันเป็นของมันนะกว่าจะยอมรับได้อ่ะอาศัยเรียนรู้อนุพุทธะคืออาศัยเรียนรู้ประวัติของพระพุทธเจ้ามันถึงยอมรับได้โอ้มันเป็นความจริงอย่างหนึ่งที่เราจะต้องยอมรับนะแม้ว่าเขาจะเป็นนั้นก็มันก็เป็นสมบัติของเขาไม่ใช่สมบัติของเราแม้เขาจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นเรื่องของเขาอะเราไปทุกข์กับเขาอะคือไปอาศัยเรียนรู้ประวัติของพระพุทธเจ้าตอนที่เขาไป
ขอช้างขอม้าขอรถที่ท่านจะเดินทางไปเขาวงกตอะประวัติตอนเป็นพระเวสสันดรเนาะที่ว่าแบบโอ้ท่านให้ช้างเข้าไปได้ยังไงใช่ไหมให้เขารู้ว่าท่านเป็นคนมีน้ำใจเท่านั้นแหละโอ้โหลุมไปขอกันหมดเลยล้อก็เอา ล้อก็เอาม้าก็เอามีอะไรเครื่องประดับเอาหมดเลยจนไม่เหลืออะไรเลย จนเหลือแค่ลูกกับเมียก็ไม่ต้องไปหรอกก็อย่างนั้นอยู่ที่วังนี่แหละเพราะเราผิดคนเดียว เธอไม่ผิดอะไร เธออยู่ที่ปราสาทราชวังนั่นแหละเธอไม่ได้ผิดอะไรว่าอย่างนั้นไม่ได้เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันแล้วยังไงเราก็จะไปด้วยกันว่าอย่างนั้นก็ไปด้วยกันนะแต่ขนาดนั้นเขายังไปขอกันอยู่งั้นอ่ะไปขอโอ้มันขนาดนั้นเลยเหรออย่างเงี้ยนะมันก็เลยเห็นนะท่านว่ายังไงท่านไม่ได้ว่าอะไรท่านส่งเสริมเขาด้วยซ้ำโอ้ขนาดนั้นเลยเหรออย่างเงี้ยนะโอ้แต่ตอนที่ยังไม่ลงมันก็แบบมันขวางกันนะเฮ้ยเรื่องแค่นี้ต้องให้บอกเลยอะไรเนี่ยโอ้มันไม่รู้ไงมันก็เลยเห็นเขาเรียกว่าเรียนรู้จากประวัติของพระพุทธเจ้าทำให้เราเนี่ยแบบใจให้เราเนี่ยยอมรับความต่างของคนได้ขนาดเจ้าชายเทวทัตเนี่ยรอบจะปลงชีวิตท่านยังไม่ได้ให้ราคาเลยรู้ไหมท่านยังแบบไม่ได้แบบแล้วยังไงเหรอนะแล้วคนในบ้านจะมาเอาชีวิตกันใครจะนอนหลับเนาะเนื้อไหมคนในบ้านอ่ะเอาคนข้างบ้านก็ได้เอาคนข้างบ้านเราแบบที่เป็นข่าวอ่ะแบบเปิดไฟอะไรใส่แบบโอ้เรามันไม่ได้แล้วมันต้องจัดการแล้วอ่ะอันนี้คนแบบตามอาฆาตพยาบาทตามฆ่าท่านยังแบบยังรักเหมือนลูกอ่ะเห็นไหมเท่ากันเห็นไหมพระราหุลกับเทวทัตเนี่ยท่านว่าเท่ากันโอ้โหจงทำจิตใจให้เหมือนผืนปัตตภีให้ยอมรับให้ได้นะเขาจะอ้วกจะเยี่ยวจะชำระสิ่งสกปรกลงมาสู่ผืนแผ่นดินผืนปัตตภีนั้นก็ไม่เคยรังเกียจเลยหัวใจของท่านรองรับได้หมดเลยบ้างโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยคืออาศัยเรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้ทำให้เราเห็นชัดขึ้นว่าใจของพระเจ้านี่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนทำให้เราเห็นชัดขึ้นเนาะก็เลยแบบเขาเรียกว่าอัตรามันค่อยๆลดลงนะแต่ก็ยังไม่ชัดหรอกมันก็ยังมีความคือมันต้องไปจับตัวมันได้อย่างชัดๆมันถ้าเราจับมันไม่ได้มันไม่ยอมนะตอนเนี้ยอะไรคือสิ่งที่จะจับมันได้ชัดสติปัญญาถ้าสติปัญญารู้ไม่ทันเนี่ยเราจะตามมันเราจะถูกมันหลอกไปทุกภพทุกชาติเลยแต่เมื่อไรก็ตามที่สติปัญญามันนำหน้าไปเนี่ยมันจะเห็นก่อนความอัศจรรย์ของการปฏิบัติธรรมคือเห็นก่อนเกิดมันเห็นก่อนเลยนะเห็นก่อนตื่นตลกมากเลยนะเวลาตื่นนอนอ่ะเฮ้ยมันตื่นก่อนได้ไง มันมีตัวตื่นก่อนอ่ะไม่รู้คนอื่นเห็นเหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่มันมีตัวตื่นก่อนแล้วเราก็ตื่นตามมันเนี่ยมันจะเห็นเราเนี่ยตามกันนะมันเหมือนกับเรามี3 คนอยู่ในคนเดียวมันจะมีตัวรู้ก่อนไปก่อนเลยแล้วเราก็จะตื่นขึ้นมาแล้วเราก็จะตาม มันสามคนน่ะมัน3 คนที่ปุ๊บเราว่าเฮ้ยนี่เราเป็นอะไรหรือเปล่าเวลาพูดอย่างเงี้ยตอนนั้นนะพูดไม่ได้เพราะในขณะนั้นพูดกับคนที่แบบมันเห็นไม่เหมือนกันนะมันพูดไม่ได้นะอันนี้คือพูดให้ฟังไม่ต้องเชื่อนะพูดให้ฟังว่ามันเป็นมาอย่างนั้นมันจะมีตัวไปก่อนเฮ้ยมันมีตัวนี้ก่อนนะนอนก็เหมือนไม่ได้นอนนะนอนอยู่แล้วก็ดูตัวเองนอนตลกมากเลยนะเฮ้ยอย่างนี้ไม่กินก็ได้ไม่นอนก็ได้นี่ยังไงตัวนี้นะเฮ้ยอย่างนี้ไม่กินก็ได้นี่หว่าไม่นอนก็เลยไม่กินไม่นอนเลยนะแต่มันก็จะมีช่วงฟิลขาดเหมือนกัน
คือตอนนั้นน่ะยังยังไม่รู้เครื่องยนต์เรามันทำได้ขนาดไหนไงมันก็เลยเหยียบคันเร่งอย่างเดียวเลยนะไปหลับอยู่ที่ทางเดินจงกรมไม่กินไม่นอน รู้สึกตัวปุ๊บหน้านี่เปื้อนดินเฮ้ยแล้วก็เดินนี่เหมือนตัวลอยเหมือนเบาเลยเดินนี่เหมือนเหยียบก้อนเมฆไปเลยเบาน้ำหนักเหลืออยู่65เบาพร้อมนะใครเห็นตอนนั้นก็นึกว่าเนนนะพร้อมตัวเล็กนะเบาละมุนข้างในนะละมุนมากเลยภาวะแล้วก็แน่ใจมากเลยเวลาที่เพื่อนภาวนาเนี่ยถามเป็นยังไงบ้างท่านข้างในนะ พอได้อยู่ท่านภายนอกนะภายนอกเนี่ยพอได้อยู่ท่านภายในเนี่ยข้างในไม่ค่อยถ่อมตัวเท่าไหร่แต่ข้างนอกเนี่ยพอได้อยู่ท่าน นะมันเป็นของมันตัวมันแบบเป็นความแน่ใจว่ามันเห็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยมันเลยแบบไม่กลัวอะไรเลยเหมือนคนแบบมีพละกำลังบังชาที่แบบที่รู้ว่าเหนือกว่าเขาอ่ะมันมีความแน่ใจอยู่แต่เวลาที่เราอยู่กับเพื่อนในภาวะนั้นอ่ะเราจะไม่เหนือกว่าเขามันเหมือนกับมันจะวุบลงมาแล้วแบบเหมือนกันอย่างเงี้ยนะเป็นยังไงบ้างภาวนาท่านข้างในเนี่ยโอ้ขากปวดแล้วสันต่อ แต่ข้างนอกเนี่ยก็ดีนะครับท่าน มันมีตัวนี้ด้วยนะที่ว่ายายเติมไงยายเติมถามเราภาวนาเนี่ยโอ้ท่านเห็นเนี่ยท่านยายเติมนั้นเป็นญาติกันนะไม่รู้ตอนนี้แกยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้แกเป็นญาติแกก็จะแบบเป็นคนชอบสนุกสนานนะแกเห็นเราแกก็แบบเขาเรียกว่าเหมือนครูบาอาจารย์ประมาณนั้นเห็นเราแบบสงบเยือกเย็นอย่างเงี้ยนะสงบไม่คุยไม่อะไรเลยแบบนิ่งมากโอ้แกก็ชอบเป็นคนตลกไงแกก็เลยแบบมาแบบใส่บาตรแล้วก็บอกว่าอะไรนิมนต์อยู่โดนๆเด้ออย่าสึกเด้อคือแล้วนะนิมนต์บวชนานๆนะอย่างเงี้ยนะนิมนต์บวชนานๆนะเหมือนแล้วนี่แหละนะข้างในใจก็ว้าโถ นะป้าโถนะข้างในนะแต่ว่าข้างนอกก็ยายมีหลานสาวอยู่อ่ะ ยายมีหลานสาวอยู่อ่ะมีทีหลายบ่เขาสั่น ข้างนอกแต่ว่าข้างในนี้ก็มันจะมีตัวข้างในนะตัวแน่ใจนะแล้วก็มีตัวที่แบบวืดมาแบบแกแย่เราไงนะแย่แกกลับ ยายมีหลานสาวอยู่ติประเทศนี้ยายเติม ไม่รู้แกยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าตอนนี้นะมันจะมีความแน่ของมันอยู่ข้างในของเรามันมีตัวตรวจสอบตัวเนี้ยคือมันไม่ได้เหยียบไปเลยนะเหมือนกับมันไม่กลัวใช่ไหมเราก็สงสัยว่าทำไมความกลัวมันไม่มีไงบุญไม่ได้อยู่ที่วัดเราเดินเข้าไปในป่าเนี่ยไม่ต้องใส่รองเท้าก็ได้ไม่เอาไฟไปก็ได้คือช่วงที่มันอาจหาเนี่ยมันจะเหมือนคนเพี้ยนน่ะคนก็เลยจะมองว่าไปแล้วใช่ไหมใส่รองเท้าข้างเดียวก็ได้กลัวเพื่อนไม่รู้ว่ามันเหนือสมมุติ ใส่รองเท้านะใส่รองเท้าข้างเดียวไม่ใส่รองเท้าก็ได้เดินแบบเดินเข้าไปในป่าเนี่ยทางให้เดินดีๆอย่างเงี้ยไม่เดินกลัวเพื่อนรู้เราต้องรู้เพื่อนเดินก็ต้องเดินตามป่าเข้าไปหลบเดินในป่าแล้วก็คอยมองออกมาข้างนอกถ้าเกิดถูกรู้เนี่ยรู้สึกเสียเชิงว่างั้นเราต้องรู้เขามันจะเป็นตัวเข้าไปแอบอยู่ในป่าใครมาก็จะปุ๊บหลบอยู่ในป่าต้องไปเห็นเขาก่อนไม่ให้เขาเห็นเราอย่างเงี้ยนะไม่มีตัวตนไง แล้วมันจะมีตัวเนี้ยที่มันขึ้นมาเป็นตัวเนี้ยคือภายในมันเป็นอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนั้นในช่วงที่มันเป็นนะมันเป็นช่วงเรียนรู้มันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นนะแต่เราจะมีตัวที่
ไปแทรกอยู่นะเราเคยเดินเข้าไปที่ฝูงลิงนะเดินเข้าไปในฝูงลิงเนี่ยอยากเห็นความกลัวตัวเองเดินเข้าไปไอตัวเดินก็เดินไอตัวดูก็ดูนะไอตัวดูอารมณ์ก็ไอตัวจ้องก็ดูไอตัวเดินก็เดินไปมันแยกออกมาดูกันเห็นพอเดินไปถึงปุ๊บมันก็มีลิงเป็นฝูงเลยไอตัวหนึ่งมันทนไม่ไหวละมันหมั่นไส้เรานะมันไม่กลัวเราเลยเว้ยมันก็เลยวิ่งมาจะทำร้ายเรานะมันก็มีลิงอีกตัวหนึ่งที่มาดักไว้มาสกัดกันไว้นะเราก็ถ้าเกิดว่าเราถูกลิงกัดตายก็ตายแบบโง่ๆว่าอย่างนั้นมันเหมือนกับมีตัวเนี้ยมีตัวที่คอยสอนเราอยู่นะของเรามันก็ต้องเลยความหลงไปนะพอหลงไปปุ๊บแต่ว่าของเรามันมีตัวเนี้ยตัวที่มันเตือนตัวเองถ้าเราตายก็ตายแบบโง่ๆบัณฑิตไม่ตายโง่ๆหรอกโอ้มันแบบถอยออกมาปุ๊บแสดงว่าถ้าเราไม่พิจารณาให้แยบคายอ่ะมันจะเลยขอบเขตของความพอดีถ้าเรียกว่าสุดโต่งแม้แต่ความเพียรกล้านี่ก็เป็นกิเลสตัวละเอียดแต่ต้องเป็นก่อนถ้าไม่เป็นตัวนี้มันจะไม่ถึงกำลังของวิริยะมันจะไม่ถึงครูบาอาจารย์ว่าทำไปก่อนนะลงแรงไปก่อนปฏิบัติไปก่อนเมื่อกำลังมันมีกำลังแล้วเนี่ยถ้ามีครูบาอาจารย์อยู่เนี่ยเราจะไม่หลงทางถ้าเรายังเชื่อครูบาอาจารย์อยู่เนี่ยท่านจะคอยดึงเราไม่ให้เราหลงทางไปไกลท่านจะคอยสะกิดเราอยู่นะก็เลยเข้าใจว่าทำไมครูบาอาจารย์ท่านถึงต้องเป็นอย่างนั้นโอ้มันต้องหลงก่อนจริงๆเพราะเราไปคาดคะเนเอาไม่ได้ส่วนใหญ่ที่คนไม่ไปหน้าไม่มาหลังเนี่ยเพราะความคิดมันขังไว้นะซึ่งไอสิ่งที่เราศึกษาทั้งหมดนั่นคือสิ่งที่ขังเราไว้นะแต่ถ้าเราเริ่มเห็นมันทำงานใช้ได้แล้วนะโดยเฉพาะเริ่มเห็นมันเป็นบ้าเริ่มเห็นมันทำงานเริ่มเห็นมันว่าคนนั้นเริ่มเห็นมันว่าคนนี้ปกตินะไม่ต้องกลัวมันนะยิ่งถ้าเราเป็นพระโสดาบันยิ่งดีนะยินดีต้อนรับเข้าสู่วงการ มันต้องเป็นก่อนนะคือมันจะเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์บอกเลยว่าไอ้คนนี้มันศึกษามาเว้ยมันเป็นตัวที่บอกว่าศึกษามาแล้วมันเข้าไปเป็นก่อนนะแล้วเราจะไปรู้สึกตัวทีหลังว่าเราเป็นไม่ได้นะมันจะไปรู้ทีหลังให้เป็นยังไงมันก็ไม่เป็นแต่ว่าไอ้ตอนที่มันศึกษาเนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามันจะเชื่อมโยงกับความรู้นั้นในตำราท่านบันทึกไว้นี่มันเราทั้งหมดเลยนี่หว่าสงสัยเราจะเป็นพระโสดาบันแล้ว มันจะเอาอย่างนั้นเลยแต่ไม่ผิดนะคือมันเป็นช่วงของการศึกษานะมันเป็นช่วงของการศึกษานะเมื่อวานก็มีญาติธรรมมาหามาขอขมาพระอาจารย์ทำไมเหรอว่าอย่างนั้น เมื่อก่อนเห็นพระอาจารย์อ้วนเลยไม่ฟัง พระอาจารย์อ้วนเลยไม่ฟังตอนนี้พระอาจารย์ผอมแล้วก็เลยมาฟังว่างั้น นะก็เลยสงสัยไม่รู้จักอะไรนะท่านอะไรนะพระกจายนะเนาะรู้จักพระกจายนะ พระอาจารย์อ้วนว่างั้น นะตอนนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้โอ้ใช่เลยนะเคยเป็นพระอนาคามี ตอนนี้เลิกเป็นแล้ว นะน้องสาวเอาของมาให้นะเธอนี่ได้บุญมากนะเนี่ย นะเธอนี่ได้บุญมากนะเนี่ยน้องสาวเอาของมาให้นะคล้ายๆกับว่าน้องสาวนี่รู้จักนาบุญ แต่น้องสาวเนี่ยศรัทธายังน้อยไปหน่อย เพราะเขาไม่รู้ว่าเป็นพระอนาคามี เพราะเขาไม่รู้ว่าเป็นพระอนาคามีไงเขาก็ให้แบบให้กันอะไม่ได้คิดอะไรไงนะแต่ศรัทธาน้อยไปหน่อยว่าอย่างนั้นก็เป็นพระอนาคาเพราะตอนนี้เลิกเป็นแล้วว่างั้น นะมันก็เป็นอยู่ข้างในนะแต่ของเขาก็ดีเหมือนกันนะที่เขาเล่าให้ฟังนี่คือดีที่ว่าเขาแบบไม่ออกไปข้างนอกแต่มันเป็นอยู่แต่ข้างในหมายความว่าไงคือเห็นมันเป็นข้างในแต่บางคนเนี่ยเป็นข้างในแล้วมันมาเป็นข้างนอกด้วยเนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นตรงเนี้ยนะ
ไอ้เป็นข้างในแล้วยังเห็นมันอยู่ว่ามันเป็นเนี่ยก็ยังโอเคอยู่เนาะยังมีรั้วอยู่นะยังมีสติอยู่ยังมีรั้วอยู่นะมันเป็นข้างในแล้วมันเป็นข้างนอกด้วยนี่สิเพื่อนงงเพราะว่าเพื่อนตามไม่ทันมา เพื่อนตามไม่ทันเป็นพระโสดาบันตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่บอกเนาะไม่เขียนป้ายบอกไปสักหน่อย แล้วก็ตามไม่ทันนะจะได้ระวังตัวสักหน่อยอย่างเงี้ยนะเวลาช่วงที่มันเป็นมันจะเป็นไม่ต้องกลัวนะไม่ใช่ว่าห้ามเป็นนะเป็นได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเห็นตัวที่มันคลายอุปทานอ่ะมันจะเลิกเป็นอ๋อแค่เรียนรู้เพื่อละเพื่อคลายความเป็นคลายความมีความเป็นแต่ตอนที่มันเป็นใหม่ๆเนี่ยมันก็ต้องเป็นไปก่อนอันนี้คือปกตินะถือว่าเดินถูกทางอยู่แต่โอกาสที่เราจะได้เจอครูบาอาจารย์จะได้เจอกัลยาณมิตรที่จะมาคอยสะท้อนให้เราเห็นได้ชัดๆอ่ะไม่มีนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นด้วยกัน ก็จะไปเป็นด้วยกันนะเป็นแล้วนะเป็นแล้วใครมาหาเลยถ้าไปทางที่เดียวกันเอาเป็นด้วยกันเลยเราก็ไปด้วยกันเลยเรา ก็เลยเป็นกันหมดเลย มันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะคนก็เลยพร้อมที่จะหลงอยู่แล้วนะตอนนี้นะคนก็เลยพร้อมเพราะอยากจะเป็นอยู่แล้วไงยิ่งที่ไหนมีใบรับรองให้เนี่ยโอ้ยยิ่งชอบได้เป็นแล้วนะเขาออกใบให้ด้วย นะก็เลยเป็นแล้วเราจะรู้ได้ยังไงเนี่ยนี่ไง นี่ไงนี่ไง เป็นแล้วเนี่ยเป็นรู้ได้ยังไงนี่ไงมีใบเซอร์ เอาแล้วมันก็เลยเป็นอย่างนั้นแต่ที่แท้แล้วเนี่ยมันเข้าไปเป็นไม่ได้แต่ว่ามันต้องเป็นเพื่อเรียนนะมันก็เลยต้องเป็นก่อนนะแต่ถ้าเป็นแล้วก็ยังทุกข์กับคนอื่นอยู่ก็อย่าเป็นมันเลยเนาะ ถ้าเป็นแล้วมันยังไม่พ้นทุกข์ไงถ้าเป็นแล้วมันยังทุกข์กับคนอื่นได้อยู่เนี่ยโอ้ยอย่าเป็นมันเถอะนะเป็นบ้าดีกว่า ถ้าเป็นแล้วยังทุกข์กับคนนั้นยังทุกข์กับคนนี้อยู่เนี่ยนะตัวนี้มันจะทำลายความมีความเป็นมันจะทำลายรอบมันจะเห็นรอบเหมือนแต่ไม่เหมือนนะท่านจะมีความแยบคายมากโดยเฉพาะบัณฑิตนะคือจะมีสิ่งที่แสดงออกของคนเนาะคนก็จะเป็นเหมือนกับอะไรนะคนให้เข้ากันนะคนก็คือกวนนะก็คือทำให้เข้ากันนะนี่คือคนแต่ถ้าเกิดว่ามนุษย์เนี่ยมันจะเบียดเบียนคนอื่นไม่ได้แล้วมันจะเริ่มมีจิตสำนึกของความรับผิดชอบมีความรับผิดชอบมีความเสียสละมีความเห็นอกเห็นใจและเรียนรู้ได้ว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษเนี่ยมนุษย์มันเริ่มพัฒนาขึ้นนะส่วนมนุษย์ที่ออกบวชมนุษย์ที่เป็นพระใช่ไหมการยื้อแย่งแข่งขันก็จะเป็นของหนักพอนึกถึงว่าจะไปแข่งขันปุ๊บมันหนักเหลือเกินอันนี้คนที่เป็นพระนะเรื่องการไปแข่งขันกับคนอื่นเนี่ยไม่เอาแต่ถ้าให้แข่งขันกับตัวเองเนี่ยพระคือผู้ดำเนินชีวิตอยู่อย่างประเสริฐคือเรื่องภายนอกจะเป็นเรื่องไกลตัวทั้งหมดเลยส่วนเรื่องภายในจะเป็นเรื่องสำคัญสำหรับท่านเรื่องภายในจะเป็นเรื่องสำคัญท่านจะเห็นโทษของการแข่งขันโทษของความโลภโทษของความอาฆาตพยาบาทโกรธโทษของความหลงโทษความเรื่องพิสดารต่างๆเนี่ยมีอยู่แต่ไม่ได้สนใจเห็นไหมแต่คนปุถุชนเนี่ยจะไปโฟกัสเรื่องภายนอกที่มันเป็นเรื่องพิสดารแต่ถ้าเกิดว่าเข้าสู่ความเป็นพระขึ้นมาปุ๊บมันจะมาโฟกัสเฉพาะภายในและภายนอกจะเป็นเรื่องไกลตัวเนี่ยพระท่านก็จะดำเนินชีวิตอยู่อย่างประเสริฐออกจากการยื้อแย่งแข่งขันออกจากความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธออกจากความเห็นผิดแล้วก็กลายเป็นผู้สงบระงับเห็นไหมนี่พระนะส่วนบัณฑิตก็จะเป็นผู้ที่รู้ได้ว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษสามารถละสิ่งที่เป็นโทษสามารถเจริญสิ่งที่เป็นกุศลเห็นทางชัดการคบบัณฑิตก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญนะ
พวกเราจะได้เรียนรู้จากการเดินทางนะมันแน่ของมันอยู่เวลาภาวนาของมันอะเรายิ่งเป็นพวกอัตตากล้าอยู่แล้วของเรานะอัตตากล้าอยู่แล้วคือแบบใครบอกอะไรก็ไม่อยากฟังเท่าไหร่แม่บอกคุณครูสอนไม่อยากฟังเท่าไหร่แต่พอได้เห็นกับตัวเองเนี่ยนี่ต้องอย่างนี้เนี่ยมันชัดอย่างนี้นะชัดในตัวเองอ่ะมันยิ่งเสริมอัตตาชัดไปด้วยนะในโลกนี้ไม่มีใครเลยมีแต่เราเท่านั้นเลยนะมันมองไม่เห็นใครเลยนะทั้งที่คนอยู่เต็มโลก ไม่มีเรื่องก็สามารถสร้างเรื่องขึ้นมาหลอกตัวเองได้ข้างในนะไม่มีคนชมก็ชื่นชมตัวเองได้แล้วเอาแล้วทีนี้ตัวนี้มันเป็นความหลงที่มันคอยควบคุมคอยชักใยอยู่ตัวนี้นะต้องมีครูบาอาจารย์คอยบอกจริงๆถ้าไม่มีครูบาอาจารย์บอกเนี่ยออกไม่ได้นะเห็นได้ยากมากนะเห็นได้ยากจริงๆนะเรานี่ก็ได้อาศัยหลวงตามหาบัวนะท่านไม่รู้หรือผู้ที่เชื่อว่าตนรู้นี่แหละคือผู้หลงท่านว่าอย่างนั้นนะความรู้สึกที่เราแบบล่าเริงที่ลื่นเริงกับความรู้นั่นนะมันดับเพราะมันเชื่อจริงๆเวลาที่มันสงบเนี่ยมันเห็นชัดจริงๆนะใจสงบตั้งมั่นแน่วแน่ชัดเนี่ยกายชัดภายนอกก็ชัดไล่ไปของใครของมันตามต้นสายไปเหตุชัดโยนเรื่องอะไรเข้ามาผัสสะมาปุ๊บแทงตลอดนะบวกลบประโยชน์โทษขาดว่างไปหมดเลยใครจะมารู้ท่านรู้ได้ยังไงความรู้ประเภทนี้ที่ท่านสอนให้เรามาพัฒนากำลังสติสมาธิปัญญาเป็นกำลังมหาสติมหาสมาธิมหาปัญญาเนี่ยมันอัศจรรย์จริงๆเนี่ยนะในโลกนี้มันไม่มีใครแล้วที่จะมาเห็นแบบนี้นะเห็นเนี่ยมันไม่มีใครมาเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันทะลุเลยอะทะลุไปหมดเลยล่าไปหมดเลยนะมันแน่ใจของมันอยู่อย่างนั้นในขณะที่กำลังชื่นชมอยู่ตอนนั้นนะในขณะที่มันกำลังแบบพองพาวขณะนั้นนะขณะที่มันกำลังแบบชื่นชมนะชื่นชมภูมิใจพาวอยู่แบบสุดๆแล้วเนี่ยนะในขณะนั้นนะมันรับกันพอดีเลยนะท่านไม่รู้เหรอผู้ที่เชื่อว่าตนรู้นั่นแหละคือผู้หลงกันโลกนี้แบบระเบิดเลยพังเลยเลยกระเทือนเลยโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงคือแบบมันอัศจรรย์นะมัน ไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดนะมันแบบสิ่งที่ท่านพูดจริงหรือนี่ใครจะไปเห็นได้สิ่งที่เราเชื่อมาตลอดชีวิตเราแค่หลงเราเชื่อมาตลอดชีวิตแต่เราก็เห็นมันอยู่แต่เราไม่แน่ใจอ่ะแต่พอท่านบอกว่านั่นน่ะจริงแล้วมันแบบสิ่งที่เราเชื่อมานี่มันพังหมดเลยนะเราเคยเชื่อว่ามีอนาคตเราเคยเชื่อว่ามีอดีตเราเคยเชื่อว่ามีเรามันไม่มีอะไรสักอย่างเลยตายแล้วแล้วจะพูดยังไงกันล่ะทีนี้มันพูดกันไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยมันไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดกันแล้วนะตายแล้วไม่น่าเชื่อเลยนะไม่เคยลืมเลยนะวันที่9 กันยานะอยู่ในท่านั่งสมาธิบนกุฏิจินตนานะ
นั่งสมาธิอยู่ เหมือนเกิดใหม่เลยนะเป็นคนขึ้นสำหรับเราเรียกนะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนขึ้น เมื่อก่อนมันไม่เป็นแบบนี้นะเป็นคนขึ้น เห็นความจริงชัดนะเห็นความจริงที่เป็นประโยชน์ชัด เห็นความจริงที่เป็นโทษชัด เห็นชัดมากเลยนะแล้วก็รู้ความเหมาะสม รู้จากการเวลาสถานที่แบบโอ้ถ้าไม่ได้คำสอนของพระพุทธเจ้า เราไม่รู้จะไปตกอยู่หลุมไหนอะนรกเหมือนกับท่านดึงเราออกมาจากคุมนรกอะเราไม่รู้จริงๆอะเราก็มั่วอยู่อะวนเวียนมั่วซั่วอยู่ แต่พอเราได้ยินเนี่ยนี่เห็นไหมมันจริงของมันอย่างนี้นะงั้นเมื่อเราทำเหตุที่เป็นกุศลมันก็พาเราไปทำกุศลอย่างนี้นะอย่างเงี้ยเมื่อเราทำอกุศลมันก็พาเราไปหาเพลิงแห่งทุกข์อย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะเงี้ยโอ้โหไม่มีใครจะสอนได้แม่นยำอย่างนี้อีกแล้วโอ้ยกาแบบซิโรราบเลยนะที่ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิอันนี้แบบโอ้แบบสุดหัวใจโลกนี้โลกทั้งใบนี้แบบหมดราคาเลยนะโลกทั้งใบที่เราแบบเคยว่ามันยิ่งใหญ่เคยว่ามันสำคัญเคยว่าแบบหมดราคาเลยโลกทั้งใบไม่ต่างจากถังขยะนะสิ่งที่พระเจ้าท่านนำทางไว้เป็นสิ่งที่ยกให้พวกเราให้พ้นจากทางขยะที่สกปรกนี้เบาเลยนะเบาเลยที่มันหนักอ่ะตัวที่มันติดอยู่ในโลกนี้หนักตัวนี้เบาเลยจริงเหรอทำยังไงทีนี้ช่วยพูดให้ใครฟังพูดให้ใครเจอแม่เนาะแม่ก็ได้วันศึกหรือยัง เจอพ่อก็ได้วันศึกหรือยังอยู่นั่นนะพ่อตกลงกันไว้ว่าจะไปแต่งงานไงนะเขาจะให้แต่งงานนะแล้วก็จะไปทำร้านต่อไงนะแต่งงานให้ไปทำร้านต่อเอ้าหมดเวลาแล้วเหรอทดเวลาบาดเจ็บแล้วกันเนาะโอ้กำลังมันเลยนะไม่ได้ถามเลยนะ ยังไม่ได้ได้ถามเลยนะว่าจะได้แต่งงานแล้วนะเขาอยากให้แต่งงานเขาบอกว่าอย่าไปเสียเวลาคบกันเลยเราก็ไปเที่ยวก็ใช้เงินเราเอาเงินไปสร้างอนาคตร่วมกันดีกว่าว่าอย่างนั้นโอ้แต่งงานเรื่องใหญ่นะเนี่ยยังนึกไม่ออกก็แต่งงานมันทำอะไรบ้างวะกำลังคิดอยู่ถ้าเกิดเธอแต่งงานเนี่ยเราจะซื้อเกม PlayStation ให้นะเฮ้ยเกมเพลย์เลยเหรองั้นอุ้ยน่าสนใจว่ะ เฮ้ยน่าสนใจขึ้นมาทันทีชีวิตน่าสนใจขึ้นมาทันทีป่ะหรือจะไม่เอางั้นเฮ้ยได้โอเคมันมีข้อแม้อย่างหนึ่งขอให้บวชให้แม่สักพรรษาก่อนนะว่าอย่างนั้นก็เลยได้บวช ก็ตลกดีเนาะชีวิตมีครั้งหนึ่งขี่จักรยานคันที่ซื้อเนี่ยไปทำงานนะมันเลิกงานแล้วก็ขี่กลับไงนะตอนนั้นอยู่โรงแรมรถไฟปั่นจักรยานมันก็จะผ่านมาร์เก็ตวิลเลจนะผ่านมาร์เก็ตวิลเลจเมื่อก่อนก็จะมีบ้านพ่ออยู่ในค่ายศรีสุริโยไทยสวนสนนะก็ไปพักตรงนั้นบ้างแล้วก็มีมาเช่าห้องพักอยู่ที่บ่อนไก่บ้างบ่อนไก่คือเป็นเขตพื้นที่ที่เขาเรียกกันไม่ใช่ในบ่อนไก่ที่เขาตีกันนะแต่เมื่อก่อนเขาอาจจะตีไก่กันแถวนั้นก็เลยเรียกบ่อนไก่นะอยู่หลังสถานีรถไฟหัวหินขึ้นไปด้านบนนู้นแล้วก็ปั่นจักรยานไป
เลิกงานแล้วก็หน้าเซเว่นตรงข้ามกับมาร์เก็ตวิลเลจมีเซเว่นอยู่ ไปจอดซื้อมะยมดองมะดันดองของดองหน้าเซเว่นนะตำรวจตั้งด่านอยู่หน้ามาร์เก็ตวิลเลจมีพม่าขี่รถมอเตอร์ไซค์มาอัดสี่ตำรวจก็เลยโบกรถพม่าก็เลยชะลอรถแล้วก็บอกว่าเต็มแล้ว ไปไม่ได้ เต็มแล้วไปไม่ได้ตำรวจก็เลยหันมามองหน้าเราแบบงงๆ ไม่ได้จะไปด้วย ไม่ได้จะไปด้วย จะตรวจว่าเฮ้ยทำไมถึงซ้อนมาอันตรายอย่างเงี้ยนะหมวกก็ไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ยนะเอาบัตรมาดูนะเอาบัตรมาดูหน่อยสิว่างั้นนะตัวจริงมาเองบัตรไม่ต้อง เนี่ยตัวจริงแล้วไม่ต้องเอาบัตร ตัวจริงมาเองมาดูเขาฉลาดมากเลยนะเนี่ยเราว่าโอ้โหเราแบบอึ้งเลยนะตอนนั้นแบบเนี่ยตัวจริงมาเองเนี่ยจะถามหาบัตรทำไมนะเนี่ยถามเลย นะโอ้ตัวจริงมาเองบัตรไม่ต้องว่างั้นโอ้อย่างนี้ทุกครั้งลืม ก็เป็นเรื่องที่แบบเคยเห็นนะมันก็เลยแบบจำได้ขำนี่ซื้อจักรยานไงโดนตรวจบัญชีไงตังค์หาย 4,000 นะแฟนเขาทำงานที่แบงก์ไทยพาณิชย์เงินหาย 4,000 ก็เลยมาถามว่าเงินหายไปไหน 4,000 ว่ากันตอบยังไงดีวะ ซื้อจักรยานเอาไว้ขี่อยากจะไปเล่นบ้างอ่ะขี่จักรยานตอบยังไงรู้สึกมันมีความผิดยังไงไม่รู้เนาะเวลาถูกถามนะทั้งที่ไม่ได้ผิดนะตังก็ตังเราเนาะ ว่าถังเงินหายไปไหน 4,000 เฮ้ยเหมือนเราไม่ใช่เจ้าของเงินไง ให้ตามอย่างนี้เหรอเอาไปซื้อจักรยานว่างั้นทำไมถึงซื้อจักรยานด้วยนะต้องมีเหตุผลด้วยเอาแล้วทีนี้ตอบยังไงดีวะ ต้องมีเหตุผลด้วยนะเอาไว้ไปทำงานจะได้ประหยัดค่าน้ำมันรถนะเป็นไงผ่านไหม ประหยัดค่าน้ำมันรถอยากออกกำลังกายเนี่ยสายสืบก็จะเงินไม่เหลือแค่นี้เก็บไว้ มันก็เหนือคำอธิบายให้คนอื่นฟังไงคือพูดไปก็เท่านั้นแหละไอ้เรื่องที่มันผ่านมานะก็เลยสละชีวิตตัวเองเลยนะสละความสุขส่วนตัวเองแล้วก็มาดำเนินชีวิตในการเป็นพยานต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เนี่ยคือที่สุดแล้วนะสละทุกอย่างเลยนะความสนุกสนานนะเพื่อนความบันเทิงต่างๆที่เคยเที่ยวเล่นอยู่เมื่อก่อนนี้ก็ต้องไปอยู่นะกว่าพ่อกับแม่จะยอมรับได้ก็ใช้เวลาอยู่ 4-5 ปีอยู่เหมือนกันนะพ่อกับแม่จนจะเอาไปส่งโรงพยาบาลนู่นแหละตอนนั้นนะว่าลูกนี่ไปแล้วนะเมื่อก่อนเราไม่ได้พูดแบบนี้เมื่อก่อนคนที่จะฟังเราพูดด้วยเนี่ยเราจะให้นั่งสมาธิก่อน1 ชั่วโมงนะพวกเนนบัมนี่จะรู้นะมาถึงปุ๊บเนี่ยก่อนที่จะคุยกันเนี่ยเราต้องจูนคลื่นเดียวกันก่อนเพราะพวกเราฟุ้งซ่านเกินไปใจเรามันจะไปนั่นไปนี่อยู่ตลอดเวลาต้องนั่งสมาธิก่อน1 ชั่วโมงเราก็นั่งด้วยนะอย่างน้อย1 ชั่วโมงส่วนคนที่จะไปปฏิบัติธรรมด้วยเนี่ยต้องนั่งสมาธิ3 ชั่วโมงก่อนถึงจะเทศน์ก็จะมีพระเวียนไปหา
นะให้นั่งสมาธิคือจูนก่อนจูนให้ความฟุ้งซ่านมันหายก่อนให้มันไล่นิวรณ์ก่อนคือให้มันเห็นความตั้งใจจริงๆนะสนใจจริงๆหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะปรากฏว่า1 เดือนผ่านไปไม่มีใครไปหาสักวัน หายเงียบนะญาติพี่น้องก็ว่าเราเป็นบ้าไปแล้วนะแต่เราก็เข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นคนละภาษากันนะช่วงนั้นก็เลยเป็นช่วงที่เราต้องอยู่คนเดียวเพราะว่าคนที่จะสามารถอยู่ได้ตอนนั้นคือแบบมันยากมากนะมันยากมากให้ภาวนา7 วันนะมีลูกศิษย์คนหนึ่งให้ขึ้นไปภาวนา7 วันกลับลงมาสอนเรากลายเป็นอาจารย์ แบบนี้ก็มีนะตอนแรกมาขอเรียนด้วยเราก็เลยบอกให้ไปฝึกความตั้งมั่นให้ได้ก่อนให้จิตมีความตั้งมั่นก่อนให้ลองรับกันก่อนพอรับได้แล้วก็จะแนะนำขั้นต่อไปนะก็เลยขึ้นไป7 วันลงมาปุ๊บอาจารย์ต้องทำแบบนี้นะเอาแล้วทีนี้ ก็มีนะเราก็เลยบอกว่าโอ้ยธรรมดาเราก็เป็นมาถ้าเราไม่สามารถฟังครูบาอาจารย์ได้แล้วนะนี่แหละหลงเขาก็ยังเชื่อตัวเองมากกว่านะเขาก็3 เดือนผ่านไปมั้งเห็นก็ต้องลาสิกขาแต่เก่งมากนะคนนี้เก่งมากเลยใช่สามารถให้หวยได้จนเขาซื้อที่ซื้อรถมาให้อ่ะซื้อที่ให้ซื้อรถให้ปลดหนี้แบบลาบเข้าเลยเราว่าโอ้เรื่องนี้เรื่องเขาเรียกว่ามันลองเราเฉยๆนะเขาบอกเขาก็ว่าเราแบบทำไม่ได้ไงโอ้มันเลยมาแล้วว่างั้นนะมันเลยมาแล้วคือมันไม่ใช่แก่นแล้วมันเป็นกรรมแล้วนะมันไม่ใช่แก่นแล้วไงมันเลยมาแล้วนะเขาก็เลยเขาซื้อที่ให้แล้วไงก็เลยได้ออกไปอยู่ข้างนอกนะอยู่ข้างนอกได้3 เดือนเสื่อมหมดเลยพอเวลาอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์เนี่ยมันจะก้าวหน้าเหมือนก้าวกระโดดภาวนาคนก็เลยจะวิปลาสปุ๊บมันจะแบบเหมือนก้าวกระโดดนะเลยรู้สึกเหมือนตัวเองเก่งอย่างเงี้ยนะที่ครูบาอาจารย์ท่านชอบพูดอะอีกาจับภูเขาทองคำนะเหมือนพวกเราเนี่ยเป็นกาพวกเราไปเกาะอยู่ที่ภูเขาทองคำเห็นแสงของทองคำเข้าใจว่าตัวเองเป็นทองคำที่ไหนได้ธรรมะของพระพุทธเจ้าต่างหากใช่แล้วธรรมะของพระพุทธเจ้าต่างหากถึงบอกว่าถึงคอยย้ำเตือนกับพระเนนอยู่ตลอดว่าที่เขากราบเขาไม่ได้กราบเรานะเขากราบคนที่เดินตามพระพุทธเจ้านะเพราะว่าธรรมะของพระเจ้าเป็นของประเสริฐเขาไม่ได้มากราบกิเลสของเรานะย้ำไม่ให้ลืมตัวนะ ถ้าพี่สาวพี่โคอยู่ชลบุรีไม่เสร็จ แล้ว ที่เริ่มคัดค้านเลยนักคะแนนใหม่ที่เขาโผล่คุยรุ่นเนี่ยดังเลย อย่าพูดถึงเขาเลยนะพอกันทีนะไม่รู้จักกันแล้วนะพอกันทีนะอาจารย์ตอนที่หลวงตามหาบัวพูดถึงผู้รู้คือผู้หลงเนี่ยการรู้สึกตัวตรงนั้นเนี่ยมันก็คือสติอีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะใช่แล้วสติที่บริบูรณ์มาก แปลว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นสติเหมือนกันแต่ตัวนี้มันสติคนละ เวลาที่เงื่อนตัวนี้คนอาจจะไม่เข้าใจนะคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมครูบาอาจารย์มาสอนได้ทั้งที่ท่านไปแล้วอย่างเงี้ยนะที่แท้จริงแล้วมันสอนตัวเองแต่เพียงแค่ว่ามันไม่เชื่อตัวเองแต่กำลังฝ่ายธรรมเนี่ยมันจะ
เป็นครูบาอาจารย์อะคือกำลังฝ่ายเนี้ยเหมือนกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยนะเหมือนจะมีสิ่งที่เตือนเราได้มาเตือนเราไงนะมันจะเตือนตัวเองไม่ได้ มันจะต้องมีคนมาเตือน แต่ที่แท้แล้วก็คือตัวเองนั่นแหละเตือนตัวเอง มันเป็นความรู้ที่เต็มรอบมันแล้วแต่ในนั้นอ่ะคืออุปนิสัยวาสนาที่เกื้อกูลกันมาแล้วก็เลยแบบรับกันพอดี ก็เลยรู้ว่าแบบครูบาอาจารย์ท่านเตือนเรา ก็คือสิ่งที่ท่านตักเตือนเรามาตลอดนั่นแหละมาสอนเรา คือทำเนี่ยเราอาจจะฟังมานานแล้วหลายภพหลายชาติแล้วแต่เราแบบ แต่พอถึงการเวลาที่เหมาะสมปุ๊บทำนั้นจะปรากฏขึ้นในขณะที่เราเป็นอยู่พอดี เราไม่ต้องฟังเพื่อจะไปนี่มันจะเป็นเอง อะไรที่ไม่เข้าใจก็ทิ้งไปเลยนะเดี๋ยวพอถึงเวลาที่มันเหมาะสมปุ๊บเดี๋ยวมันจะแทงขึ้นมาเองนะตัวนี้นะมันจะแบบแทงขึ้นมาเองของมัน ความลังเลสงสัยที่เคยมีก็จะถูกทำลายออกหมดเลยนะระนาบหมดเลยรู้จักระนาบใช่ไหมระนาบราบเรียบระนาบนะระนาบแนวตั้งอันนี้ระนาบทั้งแนวตั้งทั้งแนวนอนระนาบราบเสมอกันไปหมดเลยระนาบแล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยสภาวะหรือสิ่งที่เราเห็น วิธีคิดอะไรต่างๆ มันเปลี่ยน ไม่ใช่เราคนเดิมเปลี่ยนเลยนะไม่ใช่เราเลยไม่มีเราเลยนะแต่ก็มีเราอยู่นี่แหละเอาแล้ว นะเอาแล้วนะมันจะไม่คิดไปเองนะพอมันไม่คิดเองแล้วมันก็เลยไม่ขึ้นไม่ลงเพราะมันอยู่เหนือความคิดไปเองอ่ะมันไม่ปรุงแต่งไปเองแปลว่ามันอยู่เหนือสังขารฮะ บอกไม่ถูกมันไม่ขึ้นมันไม่ลงมันไม่ไปหน้าไม่ถอยหลังแล้วไม่ได้อยู่กับที่มันไม่มีคำอธิบายไม่มีคำจำกัดตัวนี้นะแปลว่าตัวนี้ก็ยังคงอย่างนี้ไปเรื่อย ใช่ ๆแล้วเราก็ใช้สังขารวิญญาณที่มีอยู่ คือเรื่องที่พูดได้เนี่ยมันพูดยังไงก็ได้คือหมายความว่าพูดยังไงก็ไม่ถูกกันเนี่ยเรื่องที่พูดได้เนี่ยโดยอาศัยเราพูดแต่ตัวนั้นเนี่ยคือมันเหนือคำอธิบายไปหมดแล้วไม่มีคำอธิบายได้แล้วตัวเนี้ยมันก็มันจริงหรือเปล่าเงี้ยนะว่ามันมีแบบนี้ด้วยเหรอนี่เขาปฏิบัติกันทำไมทำไมเรามาปฏิบัติทำไมมันเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยก็พูดตามที่เป็นนี่แหละมันก็ไม่รู้จะพูดตรงไหนอาจจะไม่เหมือนคนอื่นเนาะแต่ว่าเราทำมาอย่างนี้นะเอาเป็นมาอย่างนี้ไม่มีเราไม่ได้เป็นเราอันนี้แค่พูดมันยังรู้สึกแบบหยาบอะมันจะพูดแบบไม่รู้จะพูดทำไมด้วยมันก็เลยแบบไม่มีคำอธิบายนะ มีคำสอนพระอาจารย์ใช้งานก็ใช้งานเรียนรู้ยอมรับด้วยกันเวลากรรมมันปรากฏเนาะก็ยอมรับยอมรับตามมันตามสภาพมันเคยเล่นไหมไม่ค่ะ อยาก เฮ้ยเสียหมดเลยเนาะสาวๆสวยๆแบบเล่นอุจจาระนี่แบบเฮ้ยมาไม่หนู อย่างเรานี่แบบยังพอเข้าใจได้เนาะถ้าเป็นสาวๆสวยๆไปเล่นอุจจาระนี่มันแบบนี่เธอ
ไม่อยากรู้ว่า แล้วท่านได้อะไรจากการทำแบบนั้นนะคะ มันสงสัย อ๋อ ได้เล่น แล้วใครสงสัยอะไรไปบ้างอะคะ มันสงสัยก็แค่อยากรู้ว่ามันคืออะไรนะ มันก็เห็นความจริงว่าแบบเป็นดินอย่างนี้นะ สิ่งที่เราว่าแบบเมื่อก่อนมันเห็นเฉพาะอุจจาระใช่ไหม แต่พอเรามามีกำลังสติมันก็มาเห็นต้นสายไปเหตุรอบในจานอย่างเงี้ย มันเป็นสิ่งเดียวกัน แต่มันอยู่ในคนละบทบาทหน้าที่กันอย่างเงี้ยนะ ของอร่อยอย่างนั้นเห็นตั้งแต่ตอนขี้อร่อยนะ กราบขอโอกาสครับพระอาจารย์เห็นเป็นธาตุดินที่อยู่ในอุจจาระธาตุน้ำที่ปนกับอุจจาระออกมาธาตุไฟที่มันอุ่น มันเย็นมันอะไรแบบนี้ใช่ไหมเจ้าคะแล้วก็ลมเนี่ยหนูไม่รู้ คือเราถามเอาจากเราเนี่ย มันจะไม่เข้าใจ อาจารย์พูดอย่างนี้หมายความว่า เราต้องไปลองเล่นเอง มันเป็นอย่างนั้น เพราะมันถามมันก็ไม่เข้าใจไงมันยังไงวะเราก็ต้องไปลองเล่นเองดู เราถึงจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะ ไม่ตอนนั้นพระอาจารย์อยากแบบเหมือนว่า อยากละอะไรเหรอคะ ไม่ตอนนั้นยังวัยรุ่น อ๋อไม่ได้ แบ เป็ บ น แบบ พระหรอ เพิ่งเป็นตุ่มใหม่ๆมันก็จะแบบร่างกายแบบ มันแบบเริ่มเห็นตัวเองเนี่ยนะ ดูตัวเองในกระจกอะไรอย่างเงี้ย ดูฟันที่มันหลุดก็ดูอย่างเงี้ยนะ คือแบบไม่รู้ว่าเราคืออะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เลยอยากรู้จักตัวเองมันก็เลยแบบค้นตัวเองไปหมดเลย ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นพระ ยังตอนนั้นจะอยู่ที่ประมาณสักป .5 ป .6 ได้ ไม่ต้อง เคยเล่นมาแล้ว เคยเล่นมาแล้วก็เลยเห็นนะอ๋อมันเหมือนดิน ประสบการณ์น่าสยดสยองเนาะ เยี่ยวก็อุ่นนะ เยี่ยวก็ก่อไปอุ่นยังไง โอเคเนาะนิดนึงครับเผื่อผมได้ความรู้เพิ่ม แต่ว่ามันเป็นแค่สภาวะครับ คือช่วงนี้ผมนั่งสมาธิใช่ไหมครับ เมื่อก่อนฝึกสมถะครับ มันจะสุขมากเลยครับ สุขจนน้ำตาไหลเลย แต่ว่าตอนเนี้ยพอมาฝึกสติใช่ไหมครับ แล้วมาดูลมแล้วมันทุกข์มากเลยครับ มันจะทุกข์ข้างในเลยครับลมยิ่งเห็นลมยิ่งทุกข์เลย ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ ทุกข์นี่แหละคือครูเรา ให้กำหนดรู้ ใช่ให้รู้ทำความรู้จักมัน ถือว่าละเอียดนะตัวเนี้ยแล้วก็ให้สังเกตดูไปเรื่อย ได้ครับขอบคุณครับสองคืน ๆ ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ สิ่งที่เราจะละที่แท้จริงคือ ตัณหาเอาไปทำการบ้านเราเองนะตัณหาโอเคเนาะก็ขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่าน ทุกคนเทิน สาธุ